เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งที่พักที่กลับมาซ้ำแน่นอนกับ The Season Resort ที่นี่จะติดทะเลมีมุมถ่ายรูปเยอะมากอาหารเช้าก็อร่อยต้องขอบอกว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากห้องก็ตกแต่งสวยสุดๆไทยที่เราเลือกพักนะคะจะเป็นห้องดูรักบัธทับจะมีอ่างน้ำหน้าห้องจึ้งๆแบบนี้เลยเรามาพักช่วงวันเกิดนะคะที่นี่เขามีเซอร์วิสจัดพ็อปถ่ายรูปฉลองวันเกิดให้ด้วยซึ่งสุดๆตกเย็นก็ไปพายซับบอร์ดเล่นน้ำเก๋ๆตื่นเช้ามาก็ไปนั่งทานอาหารเช้าซึ่งอาหารเช้าที่นี่นะคะคือที่สุดสายมาเที่ยวแล้วนอนตื่นสายเนี่ยที่นี่ไม่ได้นะคะขอเตือนไว้ก่อนไม่งั้นจะพลาดของอร่อยไว้ทริปหน้า Going with you จะพาไปไหนรอติดตามกันนะคะ